สวัสดีครับพี่น้องปองบายสุภโทนครับวันนี้ทิศหลาพามันกินยำของปุ่นพี่น้องยำของปุ่นใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะเกินยำของปุ่นทะเลมื้อนี้ครับพี่น้องมันจะใส่ลงกันเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ยำมะแดงมีโอกาสได้พอดีทีมงานเพิ่นใส่ไปก่อนแล้วเอาเลยมาถือโอกาสให้พี่น้องได้เบิ่งกินแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวซิมเบิ่งคนเป็นไดคำแรกโอ้ยสุดยอดเลยบดขนาดนั้นเนาะมากเดี๋ยวกันจอดลงความอร่อยแล้วก็ความเผ็ดความไม่ต้องโอเคเลยเรื่องเผ็ดไม่ต้องแซ่บดีๆแล้วเผ็ดดีๆไปน้องเนี่ยเผ็ดสุดยอดเลยรสเด็ดจัดจานเลยพี่น้องเสร็จแล้วครับตอนเราคนทำงานเนาะตั้งแดนมาทำงานมีอย่างแซ่บๆแบบขึ้นจากก็ถือมาเป็นสู้ทีมสิเราเป็นน้องสำหรับคนทำงานเนาะเป็นน้องเนาะดีพี่น้องจอดลงความเผ็ดโอ้เดี๋ยวเนี่ยนะบางเงี้ยพวกเราไม่ต้องคนพี่น้องเผ็ด
พอเป็นต้นหนาแดงยิ่งขึ้นเหมือนกันเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาที่ลาวสำนีนอกไปลองเนาะขอบคุณผู้กดแชร์กดติดตามกดไลค์ครับกดซับสไครต์เอาที่ลาวน้ำเด้อไปน้องโอ้ไปแท่งเขาเลยสำหรับคลิปนี้เอาสำนีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ